Welcome Cafe เวลที่แปลว่าปลาวาฬนี่แหละครับเพราะว่าตั้งอยู่ที่ตำบลคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับนี่คือคาเฟ่ที่วิวดีและบรรยากาศดีมากๆครับเพราะว่าด้านหน้าร้านเป็นทะเลอย่างตอนที่ผมไปถ่ายนี่เป็นช่วงเช้านะครับพระอาทิตย์จะขึ้นหน้าหาดแต่ก็จะเป็นช่วงน้ำทะเลลงครับแต่ถ้าอยากเห็นน้ำทะเลเต็มน่าจะต้องมาช่วงบ่ายๆเย็นๆเลยครับด้านข้างเป็นโรงแรมรถบ้านของทางคาเฟ่เองครับน่าสนใจมากเครื่องดื่มและขนมผมมาแล้วครับผมสั่งเป็นชาเขียวส่วนขนมเป็นคุกกี้ไส้ลาวาครับจริงๆมีขนมที่น่าสนใจอีกเยอะเลยครับถ้าใครผ่านมาเมืองประจวบแนะนำให้แวะมาให้ได้นะครับมันชิลมากๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ